ทำไมคนเราต้องออกเดินทางนาฬิกาข้อมือของผมยังคงแสดงเวลาที่กรุงเทพเที่ยงครึ่งนั่นคือเวลาปัจจุบันของที่ที่ผมจากมาแต่เวลาตอนนี้มันช้าลง5 ชั่วโมงทันทีที่ผมเหยียบแผ่นดินสแกนดิเนเวียจากกรุงเทพสู่สต็อกโฮล์มโกเทนเบิร์กมัลโมและโคเปนเฮเกนเวลาของเราเท่ากันไหมผมเดินทางข้ามเส้นเวลาฝ่ากลางคืนที่ยาวนานกว่าปกติหนีฝนจากกรุงเทพเพื่อมาพบว่าซีกโลกอีกฟากฝั่งฝนก็กระหน่ำไม่แพ้กันพระอาทิตย์ดวงเดิมกับความเหมือนที่แตกต่างนั่นก็มีค่ามากพอแล้วไหมครับที่จะบันดาลใจให้คนเราต้องออกเดินทางกันอีกสักครั้งแล้วทำไมเราต้องออกเดินทางเพราะการเดินทางเป็นสายตาของนักเขียนครับนั่นคือเหตุผลของรงค์ วงศ์สวรรค์นักเขียนสมญาพญาอินทรีย์แห่งสวนอักษรที่แม้ชีวิตจะหมดลมหายใจแต่ตัวอักษรและความนึกคิดของเขายังไม่หยุดโบยบินขออีกสักข้อแล้วกันครับผมเคยสัมภาษณ์นักเดินทางอดีตวัยรุ่นที่ตอนนี้หัวใจเขายังวัยทีนและวาจายังไม่หยุดทอล์กหลังถามเขาว่ามีเหตุผลอะไรที่คุณยังไม่หยุดเดินทางเขาตอบสั้นๆด้วยการถามผมกลับมาว่าแล้วทำไมเราจะต้องหยุดด้วยล่ะแต่ถ้าในสายตาของคนที่มองหาความหมายในสไตล์คงตอบได้แค่ว่าไม่มีสถานการณ์ไหนที่จะทำให้เราได้รู้จักตัวเองไปมากกว่าการเดินทางอีกแล้วครับเพราะแค่เปลี่ยนที่ความคิดก็เปลี่ยนทันทีสำหรับผมการเดินทางคือการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสถานการณ์บังคับเมื่อเงินในกระเป๋าสตางค์เปลี่ยนค่าเมื่อภาษาแม่กลายเป็นอดีตเมื่อค่านิยมที่เคยถือเมื่อพฤติกรรมที่เคยทำไม่สอดคล้องกับสังคมใหม่อีกต่อไปและเมื่อฟังใครไม่รู้เรื่องเลยมันบังคับให้ผมต้องทิ้งอัตตาปรับตัวใหม่และตื่นตัวไปกับความไม่คุ้นเคยและเมื่อไกลจากแผ่นดินเกิดมันบังคับให้ผมคิดและตั้งคำถามทำไมปิกัสโซวอร์ฮอลแวนโกะหรือดาลีจึงใกล้ชิดกับคนที่นี่ขนาดนั้นไหนจะมาติสที่อยู่แค่ปลายจมูกและเดินเข้ามาดูได้ฟรีๆทำไมศิลปะจึงกลืนไปกับชีวิตของคนที่นี่ได้อย่างงดงามจากแม่น้ำเจ้าพระยาสู่อีกมหาสมุทรคนที่นี่บริหารบ้านเมืองกันยังไงให้น้ำใสและอากาศสะอาดขนาดนี้แทบจะกลายเป็นภาพชินตาที่อยู่ๆคนก็เดินมากระโดดน้ำเล่นแม้อุณหภูมิจะเป็นเลขตัวเดียวและอีกหลายคำถามถึงสิทธิพลเมืองที่เห็นได้ผ่านนโยบายที่เป็นรูปธรรมถึงเสรีภาพที่อยู่ในทุกอนูของอากาศถึงคุณภาพชีวิตที่ชวนให้คิดกันว่าเขาสู้มาถึงจุดนี้ได้ยังไงหรือไม่เหตุผลของการเดินทางอาจจะเป็นแค่เรื่องง่ายๆอย่างการเปลี่ยนที่จิบกาแฟครับเปลี่ยนที่สังสรรค์ในคืนวันศุกร์เปลี่ยนที่มองพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าก่อนจะส่งไม้ผลัดให้พระจันทร์ได้ขึ้นมาฉายแสงดวงจันทร์กระจ่างฟ้ากลางนภาโคเปนเฮเกนข้ามน้ำข้ามทะเลมากว่า 8,600 กิโลเมตรเพื่อมาเห็นดวงจันทร์ดวงเดิมมันคุ้มไหมบอกได้เลยว่าเกินคุ้มครับอาจจะฟังดูเป็นเหตุผลที่รุนแรงไปบ้างแต่สำหรับผมเดินทางเพื่อครุ่นคิดและเปรียบเทียบสังคมใหม่กับที่ที่จากมาการเปรียบเทียบไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนี่ครับหากนั่นคือการเปรียบเทียบเพื่อตั้งคำถามเพื่อหาทางปรับปรุงแก้ไขและเพื่อพยายามทำความเข้าใจกับความแตกต่างการจะเห็นตัวเองได้ชัดเจนหรือไม่จึงไม่ใช่แค่การเพ่งมองกระจกเงาและคิดเอาว่าตัวเองเป็นใครเพราะบางครั้งยิ่งใกล้ก็ยิ่งมองไม่เห็นครับการเดินทางจึงเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เราเห็นทั้งตัวเองเห็นเมืองและเห็นสังคมที่จากมาได้ชัดขึ้นลองเดินออกไปจากตัวเองให้ไกลที่สุดแล้วมองย้อนกลับมาใหม่ตอนนั้นแหละครับที่ผมเริ่มเข้าใจว่าทำไมเราจึงต้องออกเดินทาง
กันอีกสักครั้ง